ถ้าเพื่อนๆต้องการเอาคลิปในแนวนอนมาเรียงต่อกันให้มีมิติคล้ายๆกันกับคลิป CapCut ในมือถือเดี๋ยววันนี้ผมพาทำกับ CapCut PC ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน PC อีกแล้วครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วผมพาเพื่อนๆเอาคลิปแนวนอนไปเรียงต่อกันในมือถือแล้วทำให้มันมีลักษณะเป็นมีมิตินะครับแล้วใน CapCut PC ทำอย่างไรและทำยากหรือเปล่ามาดูคลิปนี้เลยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับสำหรับ CapCut PC นะครับมันไม่สามารถเลือกคลิปแล้วก็เอาไปคอลลาจกันนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเอาคลิปเข้าไปใส่ในไทม์ไลน์แล้วก็เริ่มการตัดต่อได้เลยครับซึ่งเหมือนเดิมครับคลิปแรกถ้าเพื่อนๆอยากจะให้คลิปในอยู่ด้านล่างนะครับก็ให้ดึงลงไปก่อนเนาะสมมุติผมเอาคลิปนี้เป็นคลิปอยู่ล่างสุดผมก็ดึงลงไปนะครับสังเกตตรงช่วงเล่นนี้นะครับก็จะโชว์คลิปที่เป็นลักษณะของอัตราส่วนที่เป็นภาพต้นแบบอยู่ซึ่งเราต้องการที่จะให้เป็นในแนวตั้งเราก็มาตรงนี้ครับคำว่าอัตราส่วนกดเข้าไปแล้วให้เพื่อนๆเลือกเป็นคำว่า9:16ที่เป็นแนวตั้งนะครับจะสังเกตว่ามันจะมีแถบสีดำบนกับด้านล่างอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะดึงคลิปนะครับดันลงมาถ้าอยากให้ตรงอยู่ตรงกลางสังเกตเส้นสีฟ้าดีๆนะครับทั้ง3เส้นเราก็ค่อยๆดึงลงมาแบบนี้ได้แล้ว1คลิปที่2ก็อยากจะให้ไปอยู่บนสุดก็คือคลิปที่เดินนี้นะครับผมก็ดึงลงมาเช่นเดียวกันครับจากนั้นเราก็พยายามทำให้มันเท่ากันเสียก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังว่าอันไหนสั้นหรือยาวนะครับถ้าเพื่อนๆมองลำบากในส่วนนี้เราสามารถมากดที่คำว่าซูมให้พอดีนะครับมันก็จะปรับคลิปที่อยู่ในไทม์ไลน์ให้มันดูง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะจากนั้นคลิปที่เรามาใส่นี่ครับเราก็ดึงขึ้นไปสังเกตเส้นสีฟ้า3เส้นด้วยนะครับมันจะได้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับจากนั้นคลิปที่เราอยากจะให้ตรงกลางเราก็ดึงลงมาได้เลยครับส่วนนี้มันยาวจนเกินไปเราก็ไปดันเข้ามาเนาะก็ค่อยๆดันเข้ามาหรือว่าสามารถที่จะแบ่งส่วนนะครับตรงนี้เทคนิคแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยเนาะก็จะได้คลิปอยู่ตรงกลางซึ่งเราก็จะปรับขนาดจะปรับตรงมุมใดมุมหนึ่งหรือมาที่วิดีโอพื้นฐานแล้วก็ดันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคลิปของเราเนี่ยมันไม่ไปซ้อนทับคลิปที่อยู่ด้านล่างนะครับเทคนิคของผมอยู่ตรงนี้ครับจะมีคำว่าผสมตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆปรับค่าความทึบแสงลงสักหน่อยจะสังเกตว่ามีขอบของคลิปด้านล่างอยู่ตรงนี้เราก็ดึงนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับให้มันไปซ้อนทับคลิปที่อยู่ด้านบนถ้ายังไม่ซ้อนทับอยู่เราก็สามารถที่จะขยายอีกนะแล้วก็ดึงขึ้นไปอีกแบบนี้เอาที่ว่าเราเห็นสมควรว่ามันโอเคแล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะว่าจะปรับมากหรือน้อยยังไงนั่นเองครับเมื่อเสร็จในส่วนนี้แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาหาค่าความทึบแสงปรับให้เป็น 100% เหมือนเดิมนะครับจากนั้นเราก็ทำการคลิกขวาแล้วเลือกคำว่าคัดลอกจากนั้นไปแตะด้านบนแบบนี้นะครับดึงมาไว้ตำแหน่งแรกสุดเนาะแล้วก็ให้คลิกขวาพื้นที่ว่างสักเล็กน้อยเลือกคำว่าวางนะครับจากนั้นเราก็จะไปลบพื้นหลังคลิปที่เราเอามาซ้อนทับนะครับไปที่คำสั่งหมวดหมู่ของวิดีโอเลือกคำว่า cut out แล้วก็ cut out อัตโนมัติได้เลยนะครับซึ่งในส่วนนี้คลิปที่สามารถ cut out อัตโนมัติก็จะต้องมีพื้นหลังที่มีความแตกต่างแล้วก็ไม่มีวัตถุมากจนเกินไปรวมถึงแสงด้วยนะครับอันนี้ก็มีปัจจัยในการลบพื้นหลังอัตโนมัติด้วยนั่นเองครับเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกลับไปที่คลิปก่อนหน้านั้นนะครับแล้วไปที่คำสั่งวิดีโอแล้วก็ markให้เลือกเป็นแบบแนวนอนเช่นเดียวกันกับมือถือนะครับแล้วเราใช้วิธีการกลับด้านโดยไปที่ในส่วนของกลับด้านนะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงแถบสีขาวขึ้นไปซึ่งในมือถือจะเป็นสีเหลืองนะครับแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มาแตะพื้นที่ว่างถ้าสมมุติว่ามันยังมีขอบดำอยู่นะครับก็ไปแตะคลิปเดิมมันก็จะมีเส้นสีขาวแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นไปเล็กน้อยแบบนี้ก็จะได้คลิปลักษณะแบบนี้นะครับลองกดเล่นดูนะครับ
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเอาคลิปแนวนอนมาเรียงกันใน CapCut PC แล้วก็ทำให้มันมาอยู่ในแนวตั้งให้มีมิตินะครับซึ่งวิธีการส่งออกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆไปที่คำว่าส่งออกมุมบนขวาแล้วก็สามารถกำหนดคลิปชื่อคลิปตรงนี้ได้เลยอยากจะให้คลิปไปไว้ตรงไหนก็ให้กำหนดตรงคำว่าส่งออกซึ่งเพื่อนๆก็เลือกได้ตามความอิสระเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของวิดีโอที่ส่งออกเป็นความละเอียดเท่าไหร่รวมถึงสัญญาณและก็รูปแบบของคลิปแบบไหนก็ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับเสร็จแล้วก็กดคำว่าส่งออกนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะโชว์หน้าจอตรงนี้ให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าหากเราต้องการที่จะอัปโหลดไปยัง TikTok หรือ YouTube นะครับเราก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานแล้วก็สามารถอัพผ่านทาง CapCut PC แบบนี้ได้เลยครับเสร็จแล้วกดคำว่ายกเลิกครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานแบบธรรมดากับแบบทำให้มีมิติในรูปแบบของ CapCut PC กันครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอาคลิปแนวนอนมาเรียงต่อกันในรูปแบบของแนวตั้งแล้วก็ทำให้มันมีมิติด้วย CapCut PC นะครับหวังว่าจะถูกใจนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ